เมื่อมนุษย์เริ่มกระทำตนชั่วร้ายและไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมเหล่าเทพจึงดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่หากแต่มีมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่สามารถรอดจากอุทกภัยดังกล่าวมาได้และได้รับโอกาสในการให้กำเนิดมนุษย์กลุ่มใหม่ซึ่งหลายชนชาติต่างก็มีเรื่องเล่าตำนานน้ำท่วมโลกที่แตกต่างกันออกไปหรือเหตุการณ์น้ำท่วมโลกอาจจะเคยเกิดขึ้นจริงติดตามทั้งหมดนี้ได้ในตำนานน้ำท่วมโลกและการเริ่มต้นสร้างอารยธรรมใหม่งานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. อุชนาปิสติมสารจากเทพถึงผนังบ้านอุชนาปิสติมเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองนครซูรุปปักในตำนานเมโสโปเตเมียเหล่าเทพได้หารือกันว่าจะบันดาลให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่เพื่อทำลายล้างมนุษยชาติและสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแต่ EA เทพแห่งสติปัญญาและการช่างได้นำข่าวมาบอกผ่านผนังบ้านของอุชนาปิสติมและบอกให้สร้างเรือขนาดมหึมาเพื่อเป็นหนทางรอดอุชนาปิสติมได้ยินและปฏิบัติตามเมื่อเรือสร้างเสร็จเขาได้นำสัตว์ต่างๆทรัพย์สินรวมถึงตัวเขาและภรรยาเข้าไปอยู่ในเรือและคลุมเรือจนมิดชิดทันใดนั้นก็เกิดพายุและน้ำท่วมทุกแห่งหน7 วันผ่านไปเรือของอุชนาปิสติมลอยไปติดอยู่บนยอดเขานิมุสอุชนาปิสติมได้ทำพิธีบูชายันเทพเจ้าเอลลิวเทพแห่งปัตตภีและอากาศได้อวยพรให้อุชนาปิสติมและภรรยาของเขากลายเป็นอมตะนอกจากนี้อุชนาปิสติมยังปรากฏตัวในมหากาพย์กิลกาเมชซึ่งเป็นเรื่องราวของกิลกาเมชกษัตริย์และวีรบุรุษผู้แสวงความเป็นอมตะอุชนาปิสติมได้มอบบททดสอบต่างๆให้แก่กิลกาเมชเพื่อชี้ให้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิตว่าความเป็นอมตะไม่มีอยู่จริงและความตายเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ 2. โนอาห์พันธสัญญาจากพระผู้เป็นเจ้าโนอาห์เป็นบุคคลสำคัญที่รอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกในหนังสือปฐมกาลของคัมภีร์โตราทางศาสนายูดาห์และคัมภีร์ไบเบิลทางศาสนาคริสต์พระเจ้าทรงเห็นว่ามนุษย์มีแต่ความชั่วร้ายจึงจะกวาดล้างมนุษยชาติทั้งหมดให้สิ้นไปยกเว้นโนอาห์และทายาทของเขาพระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่าให้สร้างเรือและให้โนอาห์ภรรยาของเขาบุตรชายบุตรสะใภ้นำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่จากสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าไปอยู่ในเรือด้วยโนอาห์ก็ปฏิบัติตามจากนั้นพระเจ้าก็บันดาลให้เกิดฝนตกเป็นเวลา40 วัน40 คืนน้ำท่วมไปทั่วโลกมีเพียงโนอาห์ครอบครัวของเขาและสรรพสัตว์ในเรือเท่านั้นที่รอดเรือของโนอาห์ค้างอยู่บนยอดเขาอารารัตเมื่อน้ำลดลงแล้วพระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าให้เขาและครอบครัวของเขาออกไปจากเรือรวมถึงสัตว์ทุกชนิดด้วยเพื่อที่จะได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกครั้งโนอาห์ได้สร้างแท่นบูชาและทำพิธีบูชาถวายพระเจ้าพระเจ้าทรงอวยพรให้โนอาห์และบุตรของเขามีลูกหลานมากมายและทรงให้พันธสัญญาว่าจะไม่ทำให้เกิดน้ำท่วมเพื่อทำลายมนุษย์และสัตว์ทั้งปวงอีกโดยมีรุ้งกินน้ำเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญา 3. มัตสยวตารพระมนูและมัจฉาน้อยมัตสยวตารเป็นหนึ่งในปางอวตารของพระวิษณุหรือพระนารายณ์ในคติความเชื่อฮินดูโดยมีรูปร่างเป็นปลาขนาดใหญ่หรือครึ่งเทพครึ่งปลาขณะนั้นเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่ยุคสมัยใหม่พระพรหมซึ่งเป็นผู้สร้างโลกได้ทรงนำความรู้ทั้งหมดเก็บรวบรวมในคัมภีร์พระเวทจากนั้นพระองค์ก็บรรทมหลับไปไฮยครีบอสูรหัวม้าก็อาศัยจังหวะนั้นขโมยพระเวทไปและลงไปซ่อนตัวใต้ทะเลลึกขณะนั้นพระมนูไวยวัสวัตหรือพระสัตยพรตกษัตริย์ผู้ใจบุญสุนทานกำลังบำเพ็ญเพียรต่อพระวิษณุจึงแบ่งภาคอวตารลงไปบนโลกมนุษย์เช้าวันหนึ่งพระมนูไปที่แม่น้ำและพบกับปลาตัวน้อยเจ้าปลาอ้อนวอนให้พระองค์ช่วยชีวิตมันเพราะไม่อยากกลายเป็นอาหารของปลาตัวใหญ่พระมนูจึงนำปลาใส่ในเหยือกและตั้งชื่อว่าสัพพริแต่สัพพริก็ตัวโตขึ้นจนไม่พอดีกับเหยือกพระองค์จึงนำมันไปไว้ในบ่อแต่สัพพริก็ยังตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพระมนูจึงนำสัพพริไปปล่อยในแม่น้ำแต่ก็ยังตัวโตขึ้นจนตัวขยายใหญ่กว่าแม่น้ำ
ท้ายที่สุดพระมนูจึงต้องปล่อยปลาในมหาสมุทรสัพพริก็เปิดเผยตัวตนว่าเป็นร่างอวตารของพระวิษณุและบอกว่าในอีก7 วันจะเกิดน้ำท่วมทำลายล้างโลกให้พระมนูสร้างเรือลำใหญ่นำสมุนไพรทั้งหมดเมล็ดพืชทุกอย่างสัตว์ทุกชนิดทั้งตัวผู้และตัวเมียและฤาษีทั้ง7ขึ้นเรือไปด้วยหลังจากนั้นก็เกิดน้ำท่วมโลกขึ้นพระมนูผูกเรือเข้ากับเขาของสัพพริด้วยพญานาควาสุกรีเรือของพระมนูจึงรอดจากน้ำท่วมมาได้สัพพริได้พาเรือไปไว้บนยอดเขาหิมาลัยและอวยพรให้พระมนูมีลูกหลานสืบเชื้อสายต่อไปซึ่งก็คือชาวดราวิเดียนนั่นเองเมื่อเสร็จภารกิจแล้วสัพพริก็เดินทางไปตามหาพระเวทที่ไฮยครีบขโมยไปขณะนั้นไฮยครีบแปลงกายเป็นหอยสังและซ่อนพระเวทไว้ข้างในตัวสัพพริจึงคืนร่างเป็นพระวิษณุล้วงคัมภีร์พระเวทออกมาและสังหารไฮยครีบเนื่องจากเคยใช้เก็บพระเวทและมีรอยนิ้วของพระวิษณุที่ปากสังหอยสังจึงกลายเป็นของมงคลและมักนำมาใช้ในพิธีกรรมต่างๆเช่นใช้เป่าในพิธีมงคลใช้รดน้ำในพิธีสมรสซึ่งไทยก็ได้รับอิทธิพลความเชื่อนี้มาเช่นกัน4. นีวาซ่อมฟ้าและกุนอุ๋ยผู้สร้างเขื่อนในตำนานจีนได้มีการกล่าวถึงตำนานน้ำท่วมโลกไว้2 ตำนานตำนานแรกเล่าว่าก้งกงเทพแห่งน้ำต่อสู้กับจู้หลงเทพแห่งไฟก้งกงได้รับความพ่ายแพ้ด้วยความโกรธจึงโขกศีรษะเข้ากับยอดเขาปู้โจซึ่งเป็น1 ใน 4 เสาหลักที่ค้ำยันสวรรค์จนพังทลายทำให้เกิดรูบนท้องฟ้าน้ำไหลลงมาจากรูและท่วมไปทั่วโลกมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกต่างก็เดือดร้อนไปทั่วนีวาเทพธิดาผู้ให้กำเนิดมนุษย์ไม่อาจทนเห็นสิ่งมีชีวิตที่ตนสร้างล้มหายตายจากไปได้จึงได้ทำการซ่อมฟ้าโดยตัดขาทั้ง4ข้างของเต่ายักษ์มาค้ำยันฟ้าไว้และนำหิน5 สีมาอุดรูรั่วบนท้องฟ้าบางตำนานก็เล่าว่าหิน5 สีมีไม่เพียงพอที่จะซ่อมแซมฟ้านีวาจึงสละอวัยวะบางส่วนบนร่างกายมาสร้างหิน5 สีเพิ่มเมื่อซ่อมฟ้าเสร็จน้ำก็ลดลงและพื้นดินก็เริ่มแห้งแต่เสาค้ำยันที่หักก็ทำให้โลกเอียงอย่างถาวรส่วนอีกตำนานก็เล่าว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ได้บันดาลให้เกิดน้ำท่วมโลกเพื่อลงโทษมนุษย์ที่ประพฤติตนชั่วช้าแต่กุลเทพผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาคิดที่จะช่วยเหลือมนุษย์เขาได้ขโมยก้อนดินวิเศษมาจากเง็กเซียนฮ่องเต้ก้อนดินนั้นงอกออกมากลายเป็นเขื่อนกั้นน้ำเมื่อเง็กเซียนฮ่องเต้ทราบเรื่องก็ส่งจู้หลงเทพแห่งไฟไปสังหารกุนอุ๋ยบุตรชายของกุลจึงสานต่อเจตนารมณ์ของกุลเพื่อช่วยเหลือมนุษย์จากภัยน้ำท่วมจนสำเร็จในที่สุดดูคาเลียนและพีราจงโยนกระดูกของมารดาข้ามไหล่ไปข้างหลังปกรณำกรีกได้เล่าว่าหลังจากที่แพนโดราได้เปิดกล่องต้องห้ามความชั่วร้ายต่างๆก็ออกมาและแพร่ไปทั่วมนุษย์ได้กระทำตนหยาบช้าไม่เคารพบูชาเทพเจ้าซุสราชาแห่งโอลิมปัสจึงคิดจะชำระล้างโลกเพื่อกำจัดมนุษย์โพรเมธีอุสไททันผู้สร้างมนุษย์ได้เตือนดูคาเลียนบุตรชายของเขาว่าจะเกิดน้ำท่วมโลกดูคาเลียนและพีราผู้เป็นภรรยาต่างก็เป็นคนจิตใจดีและศรัทธาต่อเทพเจ้าทั้งสองได้สร้างเรือเพื่อเป็นยานพาหนะเกิดฝนตกหนักเป็นเวลา9 วันและน้ำท่วมไปทั่วไม่มีมนุษย์คนใดรอดนอกจากดูคาเลียนและพีราเมื่อน้ำลดลงเรือของทั้งสองก็ไปขึ้นฝั่งบนยอดเขาพานัสซุสทั้งสองได้รับสารจากเทพว่าจงโยนกระดูกของมารดาข้ามไหล่ไปข้างหลังดูคาเลียนคิดได้ว่ามารดาก็คือโลกส่วนกระดูกก็คือหินดูคาเลียนและพีราจึงโยนหินข้ามไหล่ของตนไปข้างหลังหินที่ดูคาเลียนโยนกลายเป็นมนุษย์ผู้ชายส่วนหินที่พีราโยนกลายเป็นมนุษย์ผู้หญิงมนุษย์กลุ่มนี้จึงกลายเป็นมนุษย์กลุ่มใหม่ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอีกครั้งต่อมาดูคาเลียนและพีราก็มีบุตรด้วยกันชื่อเฮเลนซึ่งก็ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวกรีกในเวลาต่อมา 6. หรือตำนานอาจเป็นจริงจากตำนานทั้งหมดสามารถสังเกตได้ว่าหลากหลายชนชาติต่างก็มีเรื่องราวและจุดร่วมที่คล้ายกันและมีความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่บนโลกอาจเคยเกิดขึ้นจริงซึ่งก็มีการตั้งทฤษฎีว่าในอดีตโลกมีพื้นที่แผ่นดินมากกว่านี้แต่ในยุคน้ำแข็งสุดท้ายทานน้ำแข็งก็เริ่มละลายทำให้ระดับน้ำทะเลบนโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและเริ่มกลืนกินแผ่นดินและชายฝั่งผู้คนจึงต้องออกไปตั้งถิ่นฐานในภูมิภาคอื่นส่วนตำนานกุนอีก็มีที่มาจากประวัติศาสตร์จีนในยุค3 ราชา5 จักรพรรดิซึ่งในขณะนั้นเกิดปัญหาน้ำท่วมซึ่งกุนก็ได้รับเลือกให้แก้ปัญหานี้
เขาได้สร้างเขื่อนกันน้ำท่วมแต่กั้นน้ำได้แค่ทางเดียวผ่านไป9 ปีก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้กุลจึงถูกประหารชีวิตอุ๋ยบุตรชายของกุลจึงสานต่อตำแหน่งต่อจากบิดาเขาใช้วิธีขุดคลองระบายน้ำลงสู่ทะเลแทนและสามารถแก้ปัญหาได้ในที่สุดอุ๋ยจึงได้รับการยกย่องให้เป็นต้าอุ๋ยหรืออุ๋ยผู้ยิ่งใหญ่และต่อมาก็ได้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์เซี่ยซึ่งเป็นราชวงศ์แรกของแผ่นดินจีน